ธรรมคุ้มครองโลกสองประการพระไตรปิฎกพระสุตตันตปิฎกอังคุตรนิกายทุกกนิบาตธรรมที่ช่วยให้โลกมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่เดือดร้อนและสับสนวุ่นวายในอังคุตรนิกายทุกกนิบาตแสดงว่าธรรมทั้งสองนี้ได้ชื่อว่าธรรมฝ่ายขาวซึ่งพระองค์ทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายว่าสุขธรรมสองอย่างนี้คุ้มครองโลกจึงยังคงทำให้โลกมีคำว่ามารดานาป้าภรรยาของอาจารย์หรือภรรยาของครูโลกจึงไม่ถึงความสับสนเหมือนกับพวกแพะแกะไก่หมูสุนัขบ้านและสุนัขจิ้งจอกธรรมฝ่ายขาวสุกะหมายถึงกุศลธรรมทั้งปวงชื่อว่าธรรมขาวเพราะตรงข้ามกับธรรมดำชื่อว่าหิริเพราะอันเขาละอายเพราะเป็นเหตุละอายคือเป็นเหตุแห่งการงดเว้นบาปละอายต่อสิ่งที่ควรละอายคือละอายต่อการเกิดขึ้นของอกุศลธรรมอันลามกชื่อว่าโอตปาเพราะกลัวหรือชื่อว่าโอตปาเพราะเป็นเหตุกลัวการกลัวสิ่งที่ควรกลัวคือกลัวต่อความเกิดแห่งอกุศลธรรมอันลามกเหตุให้เกิดหิริและโอตปาหิริเกิดขึ้นโดยอาศัยเหตุให้เกิดความละอายดังนี้นึกถึงชาติเช่นนึกว่าชื่อว่าการกระทำชั่วนี้ไม่ใช่เป็นการกระทำของบุคคลผู้มีชาติเจริญแต่เป็นการกระทำของผู้มีชาติต่ำเช่นชาวประมงเป็นต้นผู้เจริญเช่นเราไม่ควรกระทำกรรมนี้เลยคิดได้ดังนี้แล้วงดเว้นบาปได้ชื่อว่าหิริเกิดขึ้นแล้วนึกถึงวัยเช่นนึกว่าชื่อว่าการกระทำชั่วนี้เป็นกรรมที่คนหนุ่มสาวควรกระทำคนที่ตั้งอยู่ในวัยสูงเช่นเราไม่ควรกระทำกรรมนี้คิดได้ดังนี้แล้วก็งดเว้นบาปได้นึกถึงความเป็นผู้คงแก่เรียนเช่นนึกว่าชื่อว่าการกระทำชั่วนี้เป็นการกระทำของคนพาลมิใช่การกระทำของบัณฑิตผู้คงแก่เรียนเช่นเรานึกถึงสถานะเช่นนึกว่าการกระทำความชั่วนี้เป็นการกระทำของโจรมิใช่การกระทำของเราผู้เป็นครูสอนคนนึกถึงความเป็นทายาทผู้รับมรดกเช่นนึกว่าชื่อว่าการกระทำชั่วนี้เป็นการกระทำของผู้ไร้ความมั่นคงทางทรัพย์สมบัติมิใช่การกระทำของเราที่จะเป็นผู้รับมรดกนึกถึงพระศาสดาเช่นนึกว่าชื่อว่าการกระทำชั่วนี้เป็นการกระทำของผู้ไม่เคารพเชื่อฟังพระพุทธเจ้ามิใช่การกระทำของเราผู้เคารพพระศาสดาเราไม่ควรทำกรรมนี้นึกถึงความประพฤติพรหมจรรย์เช่นนึกว่าชื่อว่าการกระทำชั่วนี้เป็นการกระทำของผู้ไม่มีแก่นสารผู้หวังประพฤติอยู่ในพรหมจรรย์เช่นเราไม่ควรกระทำกรรมนี้โอตปาเกิดขึ้นโดยอาศัยเหตุให้เกิดความเกรงกลัวดังนี้อัตตานุวาทภัยนึกถึงภัยการที่ตนเองยังต้องตำหนิตนเองไม่อาจจะยกโทษให้กับตนเองได้ไม่ยอมรับการกระทำนั้น
แม้เวลาจะล่วงเลยไปนานแล้วก็ตามภัยข้อนี้จัดโดยไม่ได้นึกถึงส่วนที่เป็นคุณสมบัติของตนเช่นวัยและชาติเป็นต้นปลานุวาทภัยคือการตำหนิติเตียนจากผู้อื่นหรือคนที่ตนรักทันทภัยนึกถึงภัยคือการถูกลงอาญาทุกขติภัยคือการเข้าถึงภพภูมิอันไม่น่าปรารถนาคือเปรตและอสุรกายเป็นต้นความต่างกันของหิริและโอตปาหิริถือตนเป็นใหญ่คือนึกถึงตนให้ความสำคัญในเรื่องของตนเป็นพิเศษเช่นนึกว่าตนเป็นเจ้าอาวาสไม่สมควรทำกรรมชั่วเป็นต้นหิริตั้งอยู่ในความละอายเป็นสภาวะอาการแห่งความละอายชื่อว่ารัชชาหิริตั้งอยู่ในสภาวะนั้นคือสภาวะที่ละอายต่อบาปโอตปาถือโลกเป็นใหญ่คือให้ความสำคัญกับผู้อื่นแล้วตนเองไม่ทำความชั่วดังที่กล่าวไว้ว่าโลกสันนิวาสนี้ใหญ่นักแลในโลกสันนิวาสใหญ่นี้มีสมณพราหมณ์ผู้มีฤทธิ์มีทิพยจักษุรู้จิตของผู้อื่นท่านเหล่านั้นย่อมเห็นย่อมรู้ท่านก็ประกาศให้รู้จักเราอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายจงดูกุลบุตรนี้เขามีศรัทธาออกบวชแล้วยังเกื้อกู้ด้วยอกุศลธรรมอันลามกอยู่อีกเทวดาผู้มีฤทธิ์มีทิพยจักษุรู้จิตของผู้อื่นกุลบุตรนั้นกระทำโลภคือผู้อื่นให้เป็นใหญ่แล้วจึงละอกุศลโอตปาตั้งอยู่ในความกลัวเป็นสภาวะความเกรงกลัวในอบายชื่อว่าภัยโอตปาตั้งอยู่ในสภาวะนั้นสภาวะที่เกรงกลัวบาปเพราะคำนึงถึงทุกข์ที่จะได้รับเช่นการถูกตำหนิและการตกนรกเป็นต้นอุปมาหิริและโอตปะไว้ว่าเหมือนอย่างก้อนเหล็ก2 ก้อนก้อนหนึ่งเย็นแต่เพื่อนคู่ก้อนหนึ่งร้อนจัดใน2 ก้อนนั้นวินยูชนเกลียดก้อนที่เย็นแต่เพื่อนคู่จึงไม่จับและไม่จับอีกก้อนหนึ่งด้วยเพราะกลัวว่าร้อนฉันใดบัณฑิตเกลียดไม่ทำชั่วเพราะละอายและกลัวอบายจึงไม่ทำชั่วเพราะเกรงกลัวก็ฉันนั้นผู้ไม่มีหิริและโอตปาตั้งอยู่ในตนย่อมเป็นผู้มีสภาพเกิดตายบ่อยไม่สามารถพ้นสังสารวัฏไปได้ผู้ใดมีธรรม2 อย่างนี้ตั้งไว้ในตนโดยชอบตลอดกาลนานย่อมถึงความงอกงามในพระศาสนาและสำเร็จมรรคพรหมจรรย์เป็นพระอริยสงบระงับกิเลสประสบสุขอย่างแท้จริง